วัสดีครับวันนี้ก็พามากิน KFC นะครับครับผมสวัสดีครับผมกัปตันแจ็คตอนนี้อยู่ไหนครับเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ KFC นี่ KFC นะครับตรง24ตรงนครสวรรค์นะฮะสาขาใหม่นะฮะได้อะไรนะได้ที่เวียงจันทร์ไม่ใช่ที่ไหนนะนครสวรรค์นครสวรรค์ไปว่าโอเคแค่นี้แหละไปเริ่ม KFC ครับเอาชุดใหญ่ไปเลยนะครับผมกินก่อนเดินทางนะครับโอเคนะครับโอเคต้องกดน้ำก่อนครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับอันนี้เสียตังค์ล้วนเขากินก็หมดไป200ครับไม่ได้เยอะอะไรซิโลเรามาสั่งของก่อนนะครับกินก่อนที่เราจะเดินทางนะครับผมเพราะว่าหายไปนานนะครับหายจากช่องไปหลายวันอยู่นะครับเพราะว่าติดภารกิจทำงานนะครับก็เนี่ยกัปตันวันนี้มากับกัปตันนะกัปตันกับเดบอลนะครับผมก็ไปเอาของอยู่ครับผมครับก็อันนี้เป็นชุดไก่ที่เราสั่งมานะชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ160 บาทกับน้ำ2แก้วก็ประมาณเกือบ200กว่าบาทนะครับชุดนี้นี่ดูสิมันโคตรน่ากินเลยเห็นไหมดูดิก็กลับบ้านได้ดูสิกัปตันเป็นไงกัปตันบอกคนไม่หิวนะครับนี่ครับนี่คนไม่หิวนะครับผมดูสิสวยมากเลยพี่น้องเลยคนนี้เป็นไรครับวันนี้วอล์กชิวก็เราก็กินนี่ก่อนเพราะเราเดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูน้ำต่างจังหวัดครับเพราะว่าน้ำเหนือมันมาแล้วต้องไปดูน้ำหน่อยน้ำจากสุโขทัยมานะครับวันนี้ก็น้ำท่วมไปหลายจังหวัดก็นะครับดูชุดนี้จากข้าวกินนะครับผมเป็นไงครับอร่อยไหมครับผมพอกินได้ครับปอกผมก็ได้เนาะก็ยังไงก็เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันนะครับหิวนิดพลาดเลยกินก่อนครับครับผมก็เราก็หลังจากเรากินหมดแล้วครับผมก็ชื่อคาบความกินนะครับผมก็เหลือแต่กระดูกไก่นะครับเวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาทีครับผมเหมยแรงลงนะนี่สุดยอดมากเหมยแรงลงครับตอนนี้ก็ผมก็ถ่ายยังไม่ค่อยได้นะเพราะเขาเปิดเพลงนะฮะเดี๋ยวเราจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในตัวเมืองดีกว่านะกัปตันคุณอิ่มไหมครับผมคุณอิ่มไหมไม่กินหรอกจากบ้านผมไม่กินนะผมอิ่มแล้วซับไปกินน้องครับผมดูนี่อะไรเพื่อนนะให้เคยคละเราบอกเลยเกลื่อนนะผมก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปในตัวเมืองต่อนะครับก็เดี๋ยวเราไปต่างจังหวัดต่อก็เดี๋ยวไปพาไปดูน้ำก่อนว่าน้ำมาหรือเปล่านะครับผมไปดีกว่าก็เราหลังจากที่เรากินเสร็จนะครับเราก็เดี๋ยวเราจะไปในนครสวรรค์ต่อนะครับผมก็ไปดูก่อนว่าเราจะไปไหนกันดีกว่านะฮะวันนี้อิ่มไหมครับผมดีครับดีอิ่มนะไปได้นะโอเคครับอร่อยมากครับแมคโดนัลด์ไม่ใช่ KFC ก็พอเราขับรถมาเข้ามาข้างในนครสวรรค์นะครับก็เรามาดูตรงก้นบึ้งของนครสวรรค์เขาเรียกว่าตรงนู้นจะเป็นพานศาลนะครับพานศาลนี่คือที่เที่ยวใหม่นะครับเราจะเป็นศาลเจ้าเราจะมาดูปริมาตรน้ำของน้ำนะครับผมนี่คือคันกั้นน้ำนะครับก็ยังมีอยู่เพราะตอนนี้น้ำเหนือยังไม่มาได้ข่าวว่าน้ำเหนือกำลังเดินทางมาจากสุโขทัยผมว่าปีนี้น่าจะรับได้นะเพราะว่าน้ำยังแห้งอยู่ไหมถึงพื้นเลยครับผมถึงพื้นล่างเลยถ้าน้ำเหนือขึ้นมานี่คุณคิดดูดิมันต้องขึ้นถึงนี่แต่ตอนน้ำท่วมเมื่อหลายปีก่อนน้ำล้นเข้ามาในตัวเมืองนครสวรรค์เลยนะครับเพราะว่าถ้าท่วมมันจะท่วมตรงนี้ก่อนเนี่ยคุณดูสิอันนี้คือก้นบึ้งครับข้างในนู้นก็จะเป็นโต้รุ่งครับตลาดโต้รุ่งจะอยู่ข้างในนู้นนะครับก็นี่แหละมาดูน้ำด้วยครับผมเดี๋ยวเราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับติดตามสถานการณ์น้ำนะครับผมก็ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรอีกก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสผมจะพาไปเที่ยวพานศาลตรงนู้นครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปนะครับกลางวันจะสวยมากที่พานศาลตรงนู้นนะครับจะสวยจริงๆตอนนี้เราทดลองเลนส์วายนะครับเลนส์วายต่อโทรศัพท์อีกทีนึงครับว่ามันจะเป็นวายทดลองเลนส์ด้วยครับผมก็เนี่ยพานศาลนะครับเป็นยังไงครับการกินข้าววันนี้กินไก่ครับกินไก่ดีไหมครับลาบกินในน้ำจะดีมากเลยดีมากแค่ไหนครับผมที่กินวันนี้ก็เป็นความตั้งใจของคุณไหมว่าที่คุณมากินไก่วันนี้ใช่ครับเป็นไงครับอินเลิฟไหมวันนี้ก็เรามาดูน้ำกันเป็นไงคุณเห็นน้ำไหมไม่เห็นจะมีหาเลยใครเป็นคนชวนคุณมาดูน้ำเนี่ยมึงไง
คุณว่างั้นได้ไงเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ เอานี้ขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับผมก็เราจะไปที่ไหนอย่างไรก็ขอบคุณนะครับที่กด Subscribe นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องต่างประเทศไทยจีนลาวฝรั่งเขมรอังกฤษตุรกีแขกอินเดียแอฟริกาใต้ขอบคุณมากครับผมทุกๆคนทุกๆคนนะครับสถานการณ์น้ำคนหวานตอนนี้ไม่น่าห่วงอะไรนะครับผมก็สำหรับ EP หน้าเราจะไปที่ไหนอย่างไรก็ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ